หนองบัวลำพูคุณแม่คลอดลูกมา25วันเอามานอนอยู่ข้างๆแล้วก็ไปนอนทับลูกเสียชีวิตอีกซึ่งเรื่องนี้ผมว่าก็น่าจะแปลกใจเพราะว่าคุณแม่ก็ตัวไม่ใหญ่มากนะครับแต่ความที่เลี้ยงกลางค่ำกลางคืนน่ะให้นมลูกแล้วเพลียหลับไม่รู้เรื่องเลยฮะไม่รู้ส่วนไหนไปทับลูกตายเลยฮะแม่ชื่อสกาวอายุแค่39ปียังไม่40ดีคนศรีบุญเรืองนะครับที่หนองบัวลำพูลูกสาวตายแล้วฮะเพิ่งคลอดกัน25วันก็ร้องไห้